นิพพานอุปมาแห่งนิพพานสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งนิพพานทางยังสัตว์ให้ถึงนิพพานและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงนิพพานอันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยสารีบุตรเปรียบเหมือนสระโบกขรณีมีน้ำอันเย็นใสสะอาดมีท่าอันดีน่ารื่นรมและในที่ไม่ไกลสระโบกขรณีนั้นมีแนวป่าอันทึบลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่สระโบกขรณีนั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจักมาถึงสระโบกขรณีนี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึงเห็นเขาลงสู่สระโบกขรณีนั้นอาบและดื่มระงับความกระวนกระวายความเหน็ดเหนื่อยและความร้อนหมดแล้วขึ้นไปนั่งหรือนอนในแนวป่านั้นเสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียวแม้ฉันใดสารีบุตรเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจฉันนั้นเหมือนกันว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจักกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่โดยสมัยต่อมาเราย่อมเห็นบุรุษนั้นกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียวความรู้สึกของปุถุชนภิกขุทั้งหลายในโลกนี้ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับไม่เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าไม่เห็นสัพพบุรุษทั้งหลายไม่ฉลาดในธรรมของสัพพบุรุษไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัพพบุรุษปุถุชนนั้นย่อมรู้สึกซึ่งดินโดยความเป็นดินครั้นรู้สึกซึ่งดินโดยความเป็นดินแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งดินย่อมสำคัญมั่นหมายในดินย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นดินย่อมสำคัญมั่นหมายว่าดินของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งดินข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะดินเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำครั้นรู้สึกซึ่งน้ำโดยความเป็นน้ำแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งน้ำย่อมสำคัญมั่นหมายในน้ำย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นน้ำย่อมสำคัญมั่นหมายว่าน้ำของเราย่อมเพลิดเพลินอย่างยิ่งซึ่งน้ำข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะน้ำเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งไฟโดยความเป็นไฟครั้นรู้สึกซึ่งไฟโดยความเป็นไฟแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งไฟย่อมสำคัญมั่นหมายในไฟย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นไฟย่อมสำคัญมั่นหมายว่าไฟของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งไฟข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะไฟเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งลมโดยความเป็นลมครั้นรู้สึกซึ่งลมโดยความเป็นลมแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งลมย่อมสำคัญมั่นหมายในลมย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นลมย่อมสำคัญมั่นหมายว่าลมของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งลม
ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะลมเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายครั้นรู้สึกซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายในภูตสัตว์ทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นภูตสัตว์ทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายว่าภูตสัตว์ทั้งหลายของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งภูตสัตว์ทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะภูตสัตว์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งเทพทั้งหลายโดยความเป็นเทพทั้งหลายครั้นรู้สึกซึ่งเทพทั้งหลายโดยความเป็นเทพทั้งหลายแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเทพทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายในเทพทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเทพทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเทพทั้งหลายของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเทพทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะเทพทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งประชาบดีโดยความเป็นประชาบดีครั้นรู้สึกซึ่งประชาบดีโดยความเป็นประชาบดีแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งประชาบดีย่อมสำคัญมั่นหมายในประชาบดีย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นประชาบดีย่อมสำคัญมั่นหมายว่าประชาบดีของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งประชาบดีข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะประชาบดีเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งพรหมโดยความเป็นพรหมครั้นรู้สึกซึ่งพรหมโดยความเป็นพรหมแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งพรหมย่อมสำคัญมั่นหมายในพรหมย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นพรหมย่อมสำคัญมั่นหมายว่าพรหมของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งพรหมข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะพรหมเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งอาภัสระทั้งหลายโดยความเป็นอาภัสระทั้งหลายครั้นรู้สึกซึ่งอาภัสระทั้งหลายโดยความเป็นอาภัสระทั้งหลายแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอาภัสระทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายในอาภัสระทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอาภัสระทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอาภัสระทั้งหลายของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอาภัสระทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะอาภัสระทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งสุภกินนหะทั้งหลายโดยความเป็นสุภกินนหะทั้งหลายครั้นรู้สึกซึ่งสุภกินนหะทั้งหลายโดยความเป็นสุภกินนหะทั้งหลายแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสุภกินนหะทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายในสุภกินนหะทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสุภกินนหะทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสุภกินนหะทั้งหลายของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสุภกินนหะทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะสุภกินนหะทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งเวหัพพละทั้งหลายโดยความเป็นเวหัพพละทั้งหลายครั้นรู้สึกซึ่งเวหัพพละทั้งหลายโดยความเป็นเวหัพพละทั้งหลายแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเวหัพพละทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายในเวหัพพละทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเวหัพพละทั้งหลายย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเวหัพพละทั้งหลายของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเวหัพพละทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่า
เพราะเวหพละทั้งหลายเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งอภิภูโดยความเป็นอภิภูครั้นรู้สึกซึ่งอภิภูโดยความเป็นอภิภูแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอภิภูย่อมสำคัญมั่นหมายในอภิภูย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอภิภูย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอภิภูของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอภิภูข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะอภิภูเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะครั้นรู้สึกซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอากาสานัญจายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายในอากาสานัญจายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอากาสานัญจายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอากาสานัญจายตนะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอากาสานัญจายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะอากาสานัญจายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะครั้นรู้สึกซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งวิญญาณัญจายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายในวิญญาณัญจายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นวิญญาณัญจายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายว่าวิญญาณัญจายตนะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งวิญญาณัญจายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะวิญญาณัญจายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งอากินจัญญายตนะโดยความเป็นอากินจัญญายตนะครั้นรู้สึกซึ่งอากินจัญญายตนะโดยความเป็นอากินจัญญายตนะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งอากินจัญญายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายในอากินจัญญายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นอากินจัญญายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายว่าอากินจัญญายตนะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งอากินจัญญายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะอากินจัญญายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะครั้นรู้สึกซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายในเนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งรูปที่เห็นแล้วโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้วครั้นรู้สึกซึ่งรูปที่เห็นแล้วโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งรูปที่เห็นแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายในรูปที่เห็นแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นรูปที่เห็นแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายว่ารูปที่เห็นแล้วของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งรูปที่เห็นแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะรูปที่เห็นแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้วครั้นรู้สึก
ซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายในเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเสียงที่ได้ฟังแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเสียงที่ได้ฟังแล้วของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเสียงที่ได้ฟังแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะเสียงที่ได้ฟังแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้วครั้นรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสิ่งที่รู้สึกแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่รู้สึกแล้วของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสิ่งที่รู้สึกแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะสิ่งที่รู้สึกแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วครั้นรู้สึกซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสิ่งที่รู้แจ้งแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่รู้แจ้งแล้วของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสิ่งที่รู้แจ้งแล้วข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะสิ่งที่รู้แจ้งแล้วเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งเอกภาวะโดยความเป็นเอกภาวะครั้นรู้สึกซึ่งเอกภาวะโดยความเป็นเอกภาวะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งเอกภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายในเอกภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเอกภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายว่าเอกภาวะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งเอกภาวะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะเอกภาวะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งนานาภาวะโดยความเป็นนานาภาวะครั้นรู้สึกซึ่งนานาภาวะโดยความเป็นนานาภาวะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งนานาภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายในนานาภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนานาภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายว่านานาภาวะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งนานาภาวะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะนานาภาวะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งสัพพภาวะโดยความเป็นสัพพภาวะครั้นรู้สึกซึ่งสัพพภาวะโดยความเป็นสัพพภาวะแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งสัพพภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายในสัพพภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นสัพพภาวะย่อมสำคัญมั่นหมายว่าสัพพภาวะของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งสัพพภาวะข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะสัพพภาวะเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วย่อมรู้สึกซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานครั้นรู้สึกซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้วย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานย่อมสำคัญมั่นหมายในนิพพานย่อมสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานย่อมสำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราย่อมเพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้อนั้นเรากล่าวว่าเพราะนิพพานเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นมิได้รู้โดยรอบแล้วนิพพาน
คือธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่พระองค์ทรงเรียกอยู่ว่าธรรมเป็นที่กำจัดราคะเป็นที่กำจัดโทสะเป็นที่กำจัดโมหะดังนี้คำว่าธรรมเป็นที่กำจัดราคะเป็นที่กำจัดโทสะเป็นที่กำจัดโมหะนี้เป็นคำที่ใช้เรียกแทนชื่อของอะไรเล่าพระเจ้าข้าภิกขุทั้งหลายคำว่าธรรมเป็นที่กำจัดราคะเป็นที่กำจัดโทสะเป็นที่กำจัดโมหะนี้เป็นคำที่ใช้เรียกแทนชื่อของนิพพานธาตุเรียกว่าเป็นธรรมที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายแลความสิ้นตัณหาคือนิพพานข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าสัตว์ดังนี้อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้าราคะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดมีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณเพราะการติดแล้วคล้องแล้วในสิ่งนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ราคะเปรียบเหมือนพวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินอยู่ตราบใดเขายังมีราคะมีฉันทะมีความรักมีความกระหายมีความเร่าร้อนและมีตัณหาในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นตราบนั้นพวกเด็กน้อยนั้นๆย่อมอาลัยเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นย่อมอยากเล่นย่อมอยากมีเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นย่อมยึดถือเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นว่าเป็นของเราดังนี้ราคะแต่เมื่อใดแลพวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเหล่านั้นปราศจากราคะแล้วปราศจากฉันทะแล้วปราศจากความรักแล้วปราศจากความเร่าร้อนแล้วปราศจากตัณหาแล้วในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นในการนั้นพวกเขาย่อมทำเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นให้กระจัดกระจายเรี่ยรายเกลื่อนกล่นไปกระทำให้จบการเล่นเสียด้วยมือและเท้าทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดราคะอุปไมยก็ฉันนั้นคือแม้พวกเธอทั้งหลายจงเรี่ยรายกระจายออกซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจงขจัดเสียให้ถูกวิธีจงทำให้แหลกลานโดยถูกวิธีจงทำให้จบการเล่นให้ถูกวิธีจงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิดราคะเพราะว่าความสิ้นไปแห่งตัณหานั้นคือนิพพานดังนี้แลนิพพานที่เห็นได้เองข้าแต่พระโคดมผู้เจริญคำที่พระโคดมกล่าวว่านิพพานที่เห็นได้เองนิพพานที่เห็นได้เองดังนี้ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญนิพพานที่เห็นได้เองไม่ประกอบด้วยการเป็นสิ่งที่กล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจเป็นสิ่งที่ผู้รู้ได้เฉพาะตนนั้นมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้าพราหมณ์บุคคลผู้กำหนัดแล้วอันราคะครอบงำแล้วมีจิตอันราคะรึงรัดแล้วย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองบ้างย่อมเสวยเฉพาะซึ่งทุกขโทมนัสอันเป็นไปทางจิตบ้างเมื่อละราคะได้แล้วเขาย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนตนเองย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นทั้งสองอย่างและย่อมไม่เสวยเฉพาะซึ่งทุกขโทมนัสอันเป็นไปทางจิตโดยแท้พราหมณ์นิพพานที่เห็นได้เองไม่ประกอบด้วยการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนย่อมมีได้แม้ด้วยอาการอย่างนี้แลพราหมณ์บุคคลผู้เกิดโทสะแล้วอันโทสะครอบงำแล้วมีจิตอันโทสะรึงรัดแล้ว
ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองบ้างย่อมเสวยเฉพาะซึ่งทุกขโทมนัสอันเป็นไปทางจิตบ้างเมื่อละโทสะได้แล้วเขาย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนตนเองย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นทั้งสองอย่างและย่อมไม่เสวยเฉพาะซึ่งทุกขโทมนัสอันเป็นไปทางจิตโดยแท้พราหมณ์นิพพานที่เห็นได้เองไม่ประกอบด้วยการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนย่อมมีได้แม้ด้วยอาการอย่างนี้แลพราหมณ์บุคคลผู้มีโมหะแล้วอันโมหะครอบงำแล้วมีจิตอันโมหะรึงรัดแล้วย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองบ้างย่อมเสวยเฉพาะซึ่งทุกขโทมนัสอันเป็นไปทางจิตบ้างเมื่อละโมหะได้แล้วเขาย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนตนเองย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นย่อมไม่คิดแม้เพื่อเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นทั้งสองอย่างและย่อมไม่เสวยเฉพาะซึ่งทุกขโทมนัสอันเป็นไปทางจิตโดยแท้พราหมณ์นิพพานที่เห็นได้เองไม่ประกอบด้วยการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนย่อมมีได้แม้ด้วยอาการอย่างนี้แลพราหมณ์เมื่อใดแลผู้นี้ย่อมเสวยเฉพาะซึ่งความสิ้นไปแห่งราคะอันหาเศษเหลือมิได้ย่อมเสวยเฉพาะซึ่งความสิ้นไปแห่งโทสะอันหาเศษเหลือมิได้ย่อมเสวยเฉพาะซึ่งความสิ้นไปแห่งโมหะอันหาเศษเหลือมิได้พราหมณ์เอ่ยเมื่อนั้นนิพพานที่เห็นได้เองไม่ประกอบด้วยการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แลนิพพานคือธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะอาวุโสมีคำกล่าวกันอยู่ว่าสันทิฏฐิกนิพพานสันทิฏฐิกนิพพานดังนี้อาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรหนอแลพระอุทายีถามพระอานนท์พระอานนท์เป็นผู้ตอบอาวุโสภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอากุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่อาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายในสมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่อาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะความจางไปแห่งปีติจึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะและย่อมเสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขอาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในการก่อนจึงบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่มีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่อาวุโส
สันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวงเพราะความดับไปแห่งปฏิฆะสัญญาเพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่อาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดอาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีอาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสภิกขุในกรณีนี้ก้าวล่วงเสียซึ่งอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเข้าถึงเนวสัญญาหน้าสัญญายตนะแล้วแลอยู่อาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยปริยายอาวุโสนัยยะอื่นอีกมีอยู่ภิกขุในกรณีนี้ก้าวล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเข้าถึงสัญญาเวทยิตตนิโรธแล้วแลอยู่อันหนึ่งเพราะเห็นด้วยปัญญาอาสวะทั้งหลายของเธอนั้นก็สิ้นไปรอบอาวุโสสันทิฏฐิกนิพพานอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แลเมื่อกล่าวโดยนิปปริยาย